มาอยู่อย่างเนาะเดี๋ยวอากาศที่ทะเลนี่ก็ไม่เกินโคตรสุภาพแล้วออกคือพลังงานนี่ออกคือตัวแรกก็อยากให้หู้นะครับผู้ใดคิดว่าอยากมานั่งโง่อยู่ที่ทะเลเนี่ยจะไหนนั่งโง่เนี่ยเพิ่นเขาขึ้นมันขอคดมานั่งที่ครับนี่ล่ะคนอีสานบ้านเฮาบ่เคยเห็นปานใดเนาะได้มาบ่ไปอ้าวน้องดอมใส่มาบ่ไปไอ้ก็บ่รู้ไอ้ก็บ่ได้ตั้งใจมาสิมาคือกันกิษณะเข้มเกลือเนาะไปพอเห็นเด้อเดี๋ยวยังไงมีอันนั่นรับเชิญเขามาเป็นที่ก่อนดำเนินแทนเด้อเป็นฝรั่งรัสเซียไอ้จ้ะอย่างนี้เราอย่างนี้วันนี้เรามาได้หมูไปอย่างวะเพราะมันถึงแดงมันเน่ามันเหม็นมันนิดหน่อยทางดีตัวนึงแสดงว่าลิ้นก้านเติมน่าจะเป็นปลานิ่นเนาะปลานิ่นแมวอีกกักก็ตรวจยิ่งเลยเว้ยก็มีเกิดประกาศเมียกระดามากระเฮาเมียกระเย็ดพ่อแมวเมียกระเย็ดบอกหอดเวียดเมียบอกหอดละจับปลาครับเชี่ยวหมูเขาจัดให้อ่ะโว้ยตัวน้ำแข็งพุ่นอ่ะปลาน้องน้ำโอ้เสียเนี่ยมุกเอามาทำตัวนี้มาทำโอ้กับคนอีสานเนาะอะไรเพราะว่าเรื่องคือละเช่นยังเนื้อกินอยากได้ซื้อก็หาไปเช่นนั้นนะครับโอ้มาละขึ้นดีมากเลยอ่ะจะไร
โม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 มวนขนาดโอเคพอเกิดมาน้ำแม่น้ำสงครามก็ของผู้พันใหญ่กว่ากันเพราะงั้นอันนี้จักอันนี้เดี๋ยวว่าโอ้โหมีผู้เบิ่งผู้ใดมาเบิ่งนี่แสดงว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆสำหรับ1 ในล้านปลาครับปลา เอาไปเลี้ยงเงื่อมจืดมาทันบ่ทันคือตัวลงไปก่อนบ่ทันเหมือนกันปะขาดเมียกระดามาก็ฮะใส่เดิมบลันเขียดโอ้ยคุณเดียวครับโอ้ยเจ๊ชื่อรู้อ่ะ วิ่งเอาที่ไปจับอยู่นี่เลยหรือเปล่าเขามีอูเนี่ยอูอยู่ข้างใน เขาเอาไปซ่อมหรือว่ามันมีพายุ เขาลุมทุกวันเลยนะขึ้นลุมอ่ะทุกวันเลยเขาล็อกแค่ตรงสนามพัทยา คือเขาไปลงทุนไม่ ใช่ลุมไม่เอาล็อกแค่ตรงนั้นอ่ะล็อกคนอ่ะไปก่อ อ๋อ ไป เรา อะไร ไปนู่นแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ทุกวันกี่ลับ มี2 คนใครเอ่ยขอเสียงเนี่ยจักบาท ทำไมมันต้องขึ้นทุกวันเนาะทำไมไม่แช่น้ำมัน ถ้าผู้ใดแสดงตัวตนมาส่งปลาหมึกให้1 กิโล เฮ้ยเวลาสัมผัสกับคนไทย ตัวใหญ่ๆนี่ดิ ก็เวลาสัมผัส ตายแล้ว ลุงเนี่ยผมบอกไปรับก็ดูไปบรรยากาศก็
บ่ให้เจ็บขี่ไปไหนเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรวมแล้วกันเลย